ลูกป่าเช้าครับว่าจะได้ปลาซึ่งเราได้ครับสดๆจากสะพานปลานะครับ ซึ่งทางที่มานี้ลำบากมากเลยนะครับครับตอนนี้ผมก็ย้ายมาอยู่แถวอันนี้เขาเรียกแหลมงูครับแหลมงูซึ่งจะลองมาตกดูครับว่าจะมีตัวหรือเปล่าเห็นเขาบอกว่าส่วนมากเขาจะมาตีฝั่งนี้น้ำจะลึกปลาจะเยอะนะครับแต่ว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันครับลองเทสดูครับตอนนี้เราเดินมาถึงหมายเป็นที่เรียบร้อยนะครับไกลอยู่นะครับเดินมาสักพักแล้วเราก็ได้หมายสวยครับได้หมายสวยๆเลยปลาตอดแล้วนะครับเห็นไหมครับปลาตอดแล้วแต่ว่าน่าจะตัวเล็กเรารอ
รอแป๊บหนึ่งว่าจะดึงลากยาวหรือเปล่านะครับซึ่งอันนี้เราย้ายมาตกที่แหลมงูนะครับเขาเรียกแหลมงูแต่ว่าไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่านะครับลองเทสไปแล้วมันตอดอยู่ แต่ว่าน่าจะเป็นตัวเล็กตกโคตรไกลได้ตัวเท่านี้ใหญ่เกินทะเลสวยมากเลยครับทะเลสวยมาก ลุดตัวที่สองตามมาแล้วตัวที่สองนะครับไม่ค่อยมีลุ้นตัวใหญ่อะน่าจะมีแต่ตัวไซส์ประมาณเท่านี้เรามาลมไม่ดีด้วยแหละช่วงนี้ลมแรงครับลมแรงมากนะพายุเข้าเรามาลมไม่ดีได้ปลาไซส์เล็กไม่เป็นไรครับหรือว่าได้เหมือนกันหาดถ้ำพังสวยงามมากเลยครับ
โอ้ สวยงามมาก วันนี้เรามาที่หมายถ้ำพังครับ เขาถ้ำพังไม้สวยครับ แต่ว่าเรามาเจอดึกเกิน ไม่มีฝนตกครับ ปลาตัวเล็ก ปลาตัวเล็กตอด เขาน่าจะลอยไอสารกันนะ เพราะว่าตกไม่มีตัวใหญ่ครับ น่าจะมีแต่ปลาสากโอเค เอาใช่ตัวเล็กจริงๆด้วย ได้ตัวเล็กได้ปลาอะไรเอ่ยอู้ได้ปลาลองตกปลาสากดูครับลอยปลาสากดูว่าจะมีตัวหรือเปล่านะดุกทะเลปลาอะไรนะโอ้ยปลานี้ปลาตัวนี้เอาปล่อยนะครับเนื้อไม่อร่อยปล่อย สวยมากที่สุด ยอดเลยไอ้รูปสวยๆดีๆไม่เคยลงหยอก285ไม่ป้าถามป้าตั้งแต่ที่ก่อนแล้วป้าไม่ยอมตอบลูกก็ป้าถามป้าตั้งแต่ที่ก่อนแล้วป้าก็ไม่ยอมตอบเลย285多啊，这，哦，对，你的第三。
วันหนึ่งไปต่อโอ้มาโอ้